ติดต่อครับฝากใกล้ๆไมค์นะครับร้อยซาวอยากหอนสนใจติดต่อครับได้หอนสมใจแน่นอนตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วกำลังมอง